คืนนี้คุณนอนหลับดีไหมครับหลายคนอาจหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่ากว่าจะหลับได้ก็ปาเข้าไปตีสองหรือตื่นมากลางดึกทุกคืนเลยครับเหมือนร่างกายมันไม่อยากพักนี่แหละครับปัญหาคลาสสิกของวัยเกษียณที่ใครไม่เจอกับตัวคงไม่เข้าใจดีเท่าคนที่อยากหลับแต่หลับไม่ได้ภาพของชายวัย68อย่างลุงมนตรีลอยขึ้นมาในหัวผมเสมอเวลาพูดถึงเรื่องนี้ ลุงเคยเป็นข้าราชการครูมาก่อน หลังเกษียณใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาในบ้านไม้ชั้นเดียว มีสวนผักหลังบ้านเล็กๆ มีสุนัขชื่อเจ้าขาวที่ชอบมานอนเฝ้าหน้าประตู แต่ทุกคืนพอถึงเวลานอน ลุงกลับพลิกตัวไปมาบนเตียง ฟังเสียงนาฬิกาเดินติ๊กติ๊กจนฟ้าสาง ทั้งที่ร่างกายก็เหนื่อย ใจก็อยากพัก แต่เหมือนสมองไม่ยอมหลับตาม เมื่อก่อนผมคิดว่านอนไม่หลับมันก็เรื่องเล็กครับ เดี๋ยวก็คงชิน แต่พอเป็นหลายเดือนเข้า รู้สึกเหมือนชีวิตมันไม่สดชื่นเลยครับ ตื่นมาก็เพลีย หัวไม่โล่ง กินข้าวก็ไม่อร่อย ทำอะไรก็หงุดหงิดง่าย ลุงพูดพลางหัวเราะบางๆ แต่ในแววตากลับมีความเหนื่อยสะสมที่บอกไม่ถูก และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนวัยเกษียณจำนวนมากกว่าที่คิดครับ บางคนเข้าใจว่านอนน้อยเพราะแก่ หรือเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การนอนหลับไม่สนิทในวัยสูงอายุไม่ใช่เรื่องปกติครับ มันเป็นสัญญาณจากร่างกายและจิตใจที่กำลังบอกเราว่า ถึงเวลาต้องดูแลตัวเองแบบใหม่ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเงียบๆ เหมือนนาฬิกาที่เริ่มเดินช้าลง ฮอร์โมนบางชนิดที่ช่วยให้เราหลับ เช่นเมลาโทนิน เริ่มผลิตได้น้อยลง การไหลเวียนเลือดก็ช้าลงทำให้ร่างกายอุ่นเกินไป หัวใจก็เต้นเร็วขึ้นในบางเวลา และสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ร่างกายไม่เข้าสู่โหมดพักผ่อนจริงๆ แม้เราจะนอนอยู่บนเตียงก็ตาม แต่เรื่องของการนอนไม่ได้มีแค่เรื่องของร่างกายอย่างเดียวหรอกครับ เพราะบางทีใจที่ไม่พักก็เป็นตัวขัดขวางการหลับของเรามากกว่าร่างกายซะอีก หลายคนบอกว่าพอหัวถึงหมอนก็คิดเรื่องลูก เรื่องหลาน เรื่องอดีตที่ยังไม่วาง เรื่องอนาคตที่ยังไม่รู้จะเป็นยังไง ความคิดเหล่านี้หมุนวนอยู่ในหัวเหมือนเครื่องยนต์ที่ไม่เคยดับแม้ร่างกายจะอยากหลับแต่ใจกลับยังทำงานไม่หยุดสิ่งที่น่ากลัวคือคนจำนวนมากพยายามแก้ด้วยยานอนหลับโดยไม่รู้ว่ามันเหมือนปิดไฟห้องแต่ปล่อยเครื่องยนต์เดินอยู่ข้างในยิ่งกินยาบ่อยร่างกายก็ยิ่งพึ่งยาและในที่สุดเราก็ลืมไปว่าการนอนหลับตามธรรมชาตินั้นเคยรู้สึกดีแค่ไหนแล้วผมอยากชวนทุกคนมามองการนอนให้ลึกกว่านั้นครับเพราะการหลับสนิทไม่ใช่แค่การพักผ่อนของร่างกายแต่คือการคืนพลังให้ชีวิตการนอนดีทำให้สมองฟื้นตัวระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงหัวใจเต้นสม่ำเสมอและอารมณ์สดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะกับคนสูงวัยที่ร่างกายต้องการการฟื้นตัวมากกว่าช่วงวัยไหนๆและสิ่งสำคัญกว่านั้นคือการนอนหลับที่ดีไม่จำเป็นต้องอาศัยยาไม่ต้องใช้หมอนแพงหรือเตียงหรูแต่เริ่มจากการเข้าใจตัวเองเข้าใจร่างกายและรู้จักวางสิ่งที่ไม่จำเป็นก่อนนอนให้ได้ตลอดบทความตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักทั้งเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมอายุมากขึ้นเราถึงหลับยากขึ้นและวิธีปลอบใจตัวเองให้หลับได้ด้วยเทคนิคง่ายๆที่นำไปใช้ได้จริงตั้งแต่การจัดห้องนอนใหม่ไปจนถึงการฝึกใจให้สงบก่อนหลับพร้อมเรื่องเล่าจากลุงมนตรีที่เคยหลับไม่ลงจนเกือบเป็นโรคซึมเศร้าแต่สุดท้ายกลับหลับสนิทได้อีกครั้งโดยไม่ต้องพึ่งยาเลยครับคืนนี้ผมอยากให้คุณลองวางโทรศัพท์ไว้ข้างหมอนลมหายใจเข้าเบาๆแล้วฟังเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับเพราะบางทีคำตอบของการนอนหลับที่ดีอาจไม่ได้อยู่ในหมอนใบไหนแต่อยู่ในใจของเรานี่เองครับหลังจากที่ผมคุยกับลุงมนตรีวันนั้นลุงถามคำถามหนึ่งที่ทำให้ผมนิ่งไปครู่ใหญ่เลยอาจารย์ครับทำไมพอแก่ขึ้นผมถึงนอนยากขึ้นทุกทีทั้งที่เมื่อก่อนหัวถึงหมอนก็หลักเลยนะครับคำถามของลุงอาจฟังดูเรียบง่ายแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยครับเพราะในปัจจุบันงานวิจัยมากมายจากมหาวิทยาลัยดังๆอย่าง Harvard, Stanford และ Mayo Clinic ต่างยืนยันตรงกันว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายเราจะนอนยากขึ้นและหลับได้ตื้นกว่าเดิม
ไม่ใช่เพราะเราคิดมากเกินไปอย่างเดียวแต่เพราะสมองและร่างกายเรากำลังเปลี่ยนแปลงตามวัยลองนึกภาพดูนะครับเมื่อเรายังหนุ่มสาวระบบในร่างกายเหมือนเครื่องยนต์ใหม่น้ำมันเต็มเครื่องเดินเรียบแค่เอนตัวลงก็เข้าสู่ภาวะหลับลึกได้ทันทีแต่พออายุมากขึ้นระบบควบคุมการหลับตื่นในสมองหรือที่เรียกว่านาฬิกาชีวภาพหรือ Circadian Rhythm เริ่มแผ่วลงทีละนิดเหมือนนาฬิกาที่เดินช้ากว่าปกติ1 วินาทีทุกวันจนวันหนึ่งมันไม่ตรงกับจังหวะเดิมอีกต่อไปในทางวิทยาศาสตร์สมองส่วนที่ชื่อว่าไฮโปทาลามัสจะทำหน้าที่ปล่อยสารสื่อประสาทและฮอร์โมนที่ช่วยให้เราง่วงเช่นเมลาโทนินแต่พอเราเข้าสู่วัยสูงอายุการผลิตสารตัวนี้ลดลงเฉลี่ยราว 20-30% จากตอนหนุ่มสาวทำให้ร่างกายไม่รู้ว่าตอนนี้ควรหลับหรือยังนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนสูงวัยจึงมักง่วงตอนกลางวันแต่กลับตาค้างตอนกลางคืนครับไม่เพียงเท่านั้นครับงานวิจัยจาก Sleep Foundation ยังพบว่าคนอายุ 60 ปีขึ้นไปจะมีระยะเวลาหลับลึกหรือ Deep Sleep Stage น้อยลงถึง 40-50% เมื่อเทียบกับคนอายุ 30 ปี หมายความว่าถึงเราจะนอนครบ 8 ชั่วโมงแต่คุณภาพการนอนอาจเทียบเท่ากับคนวัยกลางคนที่นอนแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับแล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะเมื่อเรามีอายุมากขึ้นคลื่นสมองที่ชื่อว่าเดลต้าเวฟซึ่งเป็นคลื่นสมองในช่วงหลับลึกจะลดลงร่างกายจึงไม่เข้าสู่ภาวะซ่อมแซมเต็มที่พอตื่นมาก็เลยรู้สึกเหมือนนอนไปแต่ไม่ได้นอนจริงๆอันนี้แหละครับที่ลุงมนตรีพูดว่าหลับทั้งคืนแต่ตื่นมารู้สึกเหมือนเพิ่งหลับไป15 นาทีผมจำได้ว่าตอนนั้นลุงหัวเราะบางๆแล้วพูดว่าอ๋อแบบนี้เองถึงว่าทำไมผมฝันบ่อยจังพอตื่นก็เพลียทั้งวันผมเลยบอกลุงว่าใช่ครับเพราะสมองไม่ค่อยได้พักในช่วงหลับลึกมันเลยทำงานอยู่ตลอดเวลาฝันจึงเกิดขึ้นบ่อยขึ้นกว่าตอนวัยหนุ่มแต่นอกจากเรื่องของสมองแล้วยังมีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้คนสูงวัยหลับยากขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ 1. อุณหภูมิร่างกายและฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปเมื่ออายุมากขึ้นระบบควบคุมอุณหภูมิในร่างกายจะทำงานได้ช้าลงร่างกายจึงไม่สามารถลดอุณหภูมิก่อนนอนได้ดีเท่าเดิมทั้งที่การลดอุณหภูมิร่างกายคือสัญญาณสำคัญที่บอกสมองว่าถึงเวลาพักแล้วดังนั้นผู้สูงวัยหลายคนจึงรู้สึกร้อนเหงื่อออกง่ายหรือไม่สบายตัวเวลานอนแม้เปิดแอร์เท่าเดิมก็ตามครับ 2. พฤติกรรมการกินดื่มที่สะสมบางคนยังดื่มกาแฟช่วงบ่ายหรือดื่มชาระหว่างดูข่าวตอนเย็นซึ่งคาเฟอีนสามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 8 ชั่วโมงครับแปลว่าถ้าดื่มตอนบ่าย 3คาเฟอีนจะยังคงทำงานอยู่ตอน 5 ทุ่มเลยทีเดียวและนั่นทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยสมองตื่นตัวแม้ร่างกายจะอยากนอนก็ตามครับ 3. ยารักษาโรคบางชนิดผู้สูงวัยมักมีโรคประจำตัวเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานหรือหัวใจซึ่งยาบางชนิดเช่นยาขับปัสสาวะยากระตุ้นหัวใจหรือยาสเตียรอยด์มีผลข้างเคียงที่ทำให้นอนหลับยากหรือสะดุ้งตื่นกลางดึกได้ครับ 4. ความเครียดความเหงาและความคิดวนซ้ำหลังเกษียณหลายคนมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นบางครั้งความเงียบที่เคยเป็นสุขกลับกลายเป็นความเหงาโดยไม่รู้ตัวครับและเมื่อใจเงียบจนได้ยินเสียงคิดของตัวเองดังขึ้นความกังวลก็เข้ามาแทนที่บางคนคิดถึงลูกหลานบางคนห่วงสุขภาพหรือบางคนคิดถึงอดีตที่ยังค้างในใจสิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ใจไม่ยอมหลับแม้ร่างกายจะเหนื่อยเต็มทีลุงมนตรีเองก็เคยเป็นแบบนั้นครับลุงบอกว่าก่อนนอนทีไรสมองผมเหมือนมีคนเปิดทีวีหลายช่องพร้อมกันทั้งข่าวเก่าเรื่องงานเก่าเรื่องเพื่อนเรื่องสุขภาพผมฟังแล้วก็เข้าใจดีเลยครับเพราะจริงๆแล้วความคิดไม่หยุดคือศัตรูตัวร้ายของการนอนหลับ 5. พฤติกรรมการนอนที่ไม่คงที่หลังเกษียณชีวิตไม่มีเวลางานมากำหนดหลายคนจึงนอนดึกตื่นสายหรือนอนกลางวันบ่อยพอนาฬิกาชีวภาพในร่างกายถูกรีเซ็ตผิดเวลาสมองก็สับสนว่าเมื่อไหร่ควรหลับหรือควรตื่นส่งผลให้กลางคืนไม่ง่วงแต่กลางวันกลับเพลียผมเคยอธิบายกับลุงมนตรีว่าร่างกายเราก็เหมือนต้นไม้ครับถ้าได้รับแสงแดดกับรดน้ำไม่เป็นเวลามันก็ออกดอกไม่ตรงฤดูกาลลุงหัวเราะแล้วพยักหน้าเข้าใจแล้วครับ
ผมต้องปรับเวลาตัวเองให้เหมือนเดิมทุกวันสินะ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้คนสูงวัยหลับยากขึ้นครับ แต่ผมอยากย้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องยอมแพ้ เพราะถึงแม้ร่างกายจะเปลี่ยน แต่เรายังสามารถสอนร่างกายให้กลับมานอนดีได้ครับ แค่ต้องรู้จังหวะ เข้าใจสาเหตุ และปรับพฤติกรรมทีละน้อย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากจากงานวิจัยของ Harvard Medical School คือประโยคนี้ครับ การนอนหลับที่ดีในวัยสูงอายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุของร่างกาย แต่อยู่ที่ความอ่อนโยนที่เรามีต่อร่างกายของตัวเอง เพราะการนอนดีไม่ใช่เรื่องของการบังคับตัวเองให้นอนให้ได้ แต่คือการคืนความไว้วางใจให้ร่างกาย ว่ามันยังรู้จักจังหวะธรรมชาติของมันอยู่เสมอ แค่เราไม่ต้องไปเร่ง ไม่ต้องไปฝืน และไม่ต้องไปกลัวว่าตัวเองจะนอนไม่หลับ เมื่อเรารู้แล้วว่าร่างกายหลับยากขึ้นทำไม ต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องใจที่ไม่หลับทำอย่างไรให้สงบก่อนนอน เพราะบางทีไม่ใช่ร่างกายที่ตื่น แต่เป็นใจของเราต่างหากที่ยังไม่ยอมพักครับ พอเรารู้แล้วว่าร่างกายที่เปลี่ยนไปมีผลอย่างไรต่อการนอน หลายคนอาจจะคิดว่างั้นก็แค่จัดห้องใหม่ ปรับอุณหภูมิให้เหมาะ ดื่มนมอุ่นก่อนนอนก็น่าจะพอใช่ไหมครับ แต่เอาเข้าจริงหลายคนทำหมดแล้วก็ยังหลับยากอยู่ดี ทั้งที่ร่างกายพร้อมพักเต็มที่ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมเรียกว่าใจยังไม่ยอมนอน ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยมีคืนแบบนั้น คืนที่ไฟในห้องดับหมดแล้ว แต่ไฟในหัวกลับสว่างขึ้นเรื่อยๆ คิดถึงเรื่องที่พูดกับลูกหลาน คิดถึงเรื่องเงิน คิดถึงคนที่จากไป หรือแม้แต่เรื่องเมื่อวานที่ยังค้างคาในใจ ความคิดมันวิ่งวนเหมือนเทปเก่าที่เล่นซ้ำไม่หยุด ถึงอยากจะกดปุ่มหยุดคิดก็หาปุ่มไม่เจอ ผมเคยถามลุงมนตรีว่า ตอนที่นอนไม่หลับ ลุงคิดถึงอะไรมากที่สุดครับ ลุงนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วตอบเบาๆว่า ผมคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา คิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไป จะทำอะไรให้ดีกว่านี้ได้ไหม แล้วก็คิดถึงคนที่ผมรัก แต่ไม่มีโอกาสได้พูดลา ประโยคนั้นทำให้ผมเงียบไปเลยครับ เพราะผมรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการนอนไม่หลับ แต่มันคือเรื่องของใจที่ยังไม่วาง เรามักเข้าใจว่าการนอนเป็นเรื่องของร่างกาย แต่แท้จริงแล้วใจต่างหากที่เป็นคนกดสวิตช์หลับหรือไม่หลับ ถ้าใจยังพัวพันกับอดีต กังวลกับอนาคต หรือเก็บทุกสิ่งไว้ในอกโดยไม่เคยปล่อย มันก็เหมือนเราพยายามจะวางหัวบนหมอน ขณะที่มือยังถือของหนักไว้เต็มสองมือ มีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่น่าสนใจมากครับ เขาพบว่าคนสูงวัยที่มีความเครียดสะสม หรือรู้สึกเหงา มีโอกาสนอนหลับน้อยกว่าคนปกติถึง3 เท่า เพราะความเหงาทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด และเจ้าฮอร์โมนตัวนี้จะไปยับยั้งการหลั่งเมลาโทนินโดยตรง แปลว่าถ้ายังคิดยังเครียดยังห่วง นาฬิกาชีวภาพของเราก็จะรวนทันที แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เพราะบางเรื่องมันก็ไม่ใช่จะเลิกคิดได้ง่ายๆ ผมเลยอยากเล่าต่อถึงสิ่งที่ลุงมนตรีทำหลังจากที่เขารู้ว่าปัญหาการนอนของเขาไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่อยู่ที่ใจที่ยังไม่หลับ ลุงเริ่มต้นง่ายๆครับไม่ได้ซับซ้อนเลย วันหนึ่งหลังจากที่ผมไปเยี่ยม เขาเดินมาส่งที่หน้าประตูและบอกว่าคืนนี้ผมจะลองวิธีที่อาจารย์พูด นอนอย่างมีสติดูสักหน่อยครับ ผมยิ้มแล้วตอบว่าดีเลยครับลุงแค่ไม่ต้องตั้งใจว่าจะต้องหลับ แค่ตั้งใจจะพักก็พอ คืนนั้นลุงเล่าให้ฟังภายหลังว่าเขานั่งเงียบๆอยู่บนเตียงหรี่ไฟให้สลัวสูดลมหายใจเข้าช้าๆแล้วพูดในใจว่าวันนี้พอแล้ว แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวลุงบอกว่ามันเหมือนยกของหนักออกจากอกเพราะทั้งชีวิตลุงพยายามจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นอยู่เสมอแต่ไม่เคยบอกตัวเองเลยว่าวันนี้พอแล้วสำหรับวันนี้เขานอนฟังเสียงลมหายใจของตัวเองนานประมาณ10 กว่านาทีไม่คิดว่าจะหลับแต่ร่างกายกลับค่อยๆผ่อนคลายเองคืนต่อมาเขาทำเหมือนเดิมและในสัปดาห์ที่2ลุงมนตรีบอกว่าผมไม่รู้เลยว่าหลับไปตอนไหนมารู้ตัวอีกทีตอนนกขันตอนเช้ามันรู้สึกดีจริงๆครับเหมือนหัวใจได้พักจริงๆนั่นคือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า mindful sleep หรือการนอนอย่างมีสติไม่ใช่แค่หลับแต่คือการอยู่กับช่วงเวลาที่กำลังจะหลับโดยไม่ต้องผลักไสความคิดหรือบังคับให้ตัวเองว่างเปล่า
เรารับรู้ความคิดแต่ไม่ต้องไปตามมัน เหมือนเรามองเมฆลอยผ่านไปบนฟ้า เห็นแต่ไม่ต้องจับ ผมอยากให้ทุกคนลองฝึกแบบง่ายๆก่อนนอนคืนนี้ครับ แค่หลับตาแล้วหายใจเข้าออกช้าๆ ทุกครั้งที่หายใจเข้าให้พูดในใจว่า ฉันปล่อย ทุกครั้งที่หายใจออกให้พูดในใจว่า ฉันพัก อย่าฝืน อย่าเร่ง แค่ปล่อยให้ร่างกายได้รู้ว่า คุณอนุญาตให้มันพักจริงๆ มีงานวิจัยจาก Harvard Medical School ปี 2024 ยืนยันว่า การทำสมาธิสั้นๆ ก่อนนอนเพียง 10 นาที ติดต่อกัน 2 สัปดาห์ จะช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลและเพิ่มคลื่นสมองอัลฟาหรืออัลฟาเวฟที่สัมพันธ์กับการผ่อนคลายทำให้คนสูงวัยเข้าสู่ภาวะหลับลึกได้ง่ายขึ้นกว่าปกติถึง 30%ซึ่งตรงกับสิ่งที่ลุงมนตรีประสบด้วยตัวเองเลยครับ แต่บางคนอาจบอกว่า ผมไม่คุ้นกับสมาธิเลยครับ นั่งนิ่งๆไม่ได้ ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะการนอนอย่างมีสติไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาทำสมาธิอย่างเป็นทางการ คุณแค่ทำสิ่งเล็กๆที่ช่วยให้ใจนิ่ง เช่น เปิดเพลงเบาๆ ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงฝนตก เสียงคลื่น หรือแม้แต่เปิดพระสวดที่ฟังแล้วสบายใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนช่วยให้จิตใจคลายจากภาวะตื่นตัวสู่ภาวะผ่อนคลายได้เหมือนกัน บางคืนลุงมนตรีเลือกเปิดเสียงคลื่นทะเลจากโทรศัพท์ไว้ข้างหมอน เสียงสู้ซ่าของคลื่นค่อยๆกล่อมใจให้เบาลง เหมือนเสียงธรรมชาติพูดกับใจว่า ถึงเวลาพักแล้วนะ ลุงพูดพร้อมยิ้มอบอุ่น ผมชอบคำพูดหนึ่งของนักจิตบำบัดชื่อดัง ดร.จอห์น คาร์บอตซิน เขาบอกว่าเราไม่สามารถหยุดคลื่นของความคิดได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นอย่างอ่อนโยน และนี่แหละครับ คือหัวใจของการนอนให้หลับ ไม่ใช่การพยายามไม่คิด แต่คือการยอมให้ทุกอย่างเป็นไป แล้วปล่อยให้ใจค่อยๆสงบในจังหวะของมันเอง เมื่อใจเริ่มสงบ สมองจะเริ่มหลั่งเมลาโทนินได้ดีขึ้นเอง ร่างกายก็จะตอบสนองโดยอัตโนมัติ เหมือนสวิตช์ที่ถูกปิดอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง หลังจากนั้นลุงมนตรีบอกว่า ทุกครั้งก่อนนอนเขาจะพูดกับตัวเองประโยคเดิมเสมอว่า วันนี้พอแล้ว ขอบคุณตัวเองที่พยายามเต็มที่แล้วนะครับ แล้วเขาก็ยิ้มก่อนหลับทุกคืน ผมว่ามันสวยงามมากเลยครับ เพราะบางทีเราใช้เวลาทั้งชีวิตขยันทำขยันห่วง ขยันแก้ปัญหา แต่กลับลืมขยันพัก ลืมขยันหลับ การนอนที่ดีไม่ได้เริ่มตอนเราหลับตา แต่เริ่มตั้งแต่ตอนที่เราบอกใจว่า ไม่เป็นไรแล้ว เพราะถ้าใจไม่หลับ ร่างกายก็ไม่มีวันพักได้จริงๆครับ หลังจากลุงมนตรีเริ่มเข้าใจว่า ใจต้องพักก่อน ร่างกายถึงจะพักได้ ชีวิตของลุงก็ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยครับ แต่ลุงไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เพราะลุงพูดกับผมว่า ผมอยากให้ร่างกายได้ช่วยตัวเองด้วยครับ ไม่อยากพึ่งยาอีกต่อไป นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ลุงตั้งใจจะฝึกนอนใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฟังดูอาจแปลก แต่การนอนดีจริงๆมันต้องฝึกครับ เหมือนที่นักกีฬาเขาฝึกให้กล้ามเนื้อจำจังหวะได้ เราก็ต้องฝึกให้ร่างกายจำจังหวะการพักเหมือนกัน ผมอยากชวนทุกคนมาดูสูตรลับหลับสบาย10ข้อที่ผมรวบรวมทั้งจากประสบการณ์ของลุงมนตรีและงานวิจัยจาก Sleep Foundation, Harvard Health และ WHO ซึ่งทั้งหมดนี้ลุงลองทำจริงและหลายอย่างคุณเองก็สามารถเริ่มได้คืนนี้เลยครับ 1. รับแสงแดดยามเช้า 10-15 นาที หลายคนไม่รู้ว่าแสงแดดยามเช้าคือยานอนหลับตามธรรมชาติที่ดีที่สุดครับ เพราะแสงแดดจะไปกระตุ้นสมองให้ผลิตสารเซโรโทนินซึ่งเป็นสารแห่งความสุข และพอตกเย็นร่างกายจะเปลี่ยนสารนี้เป็นเมลาโทนินที่ช่วยให้เราหลับง่ายขึ้นโดยอัตโนมัติ ลุงมนตรีเริ่มจากแค่เปิดม่านให้แสงแดดเข้าห้องตอนเช้า เดินรดน้ำต้นไม้สัก10 นาที แค่นี้วงจรการนอนของลุงก็ค่อยๆกลับมาเป็นเวลาเดิมทุกวัน 2. เข้านอนและตื่นให้ตรงเวลาเสมอ ฟังดูง่ายแต่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เพราะสมองของเราชอบความคงที่
ถ้าเรานอนดึกวันหนึ่งตื่นสายอีกวัน สมองจะสับสนว่านี่คือกลางวันหรือกลางคืน ผลคือร่างกายไม่รู้จังหวะที่จะปล่อยเมลาโทนินออกมาลุงมนตรีตั้งนาฬิกาไว้4 ทุ่มทุกคืนเขาบอกว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่พอถึงเวลานี้ผมจะวางทุกอย่างแล้วขึ้นเตียงเลยครับพอทำไปได้2 สัปดาห์ร่างกายก็จำได้เองโดยไม่ต้องตั้งนาฬิกาอีกต่อไป 3. งดคาเฟอีนหลังบ่าย2คาเฟอีนอยู่ในร่างกายได้นานกว่าที่เราคิดครับไม่ใช่แค่ในกาแฟแต่รวมถึงชาน้ำอัดลมช็อกโกแลตและบางคนไม่รู้เลยว่าน้ำชาเย็นตอนเย็นนี่แหละคือสาเหตุหลักที่ทำให้นอนไม่หลับลุงมนตรีเคยดื่มกาแฟตอนบ่าย3เป็นประจำหลังหยุดเพียง1 สัปดาห์เขาบอกว่าหัวเบาลงมากครับไม่สั่นไม่ใจเต้นแรงเวลานอนก็รู้สึกสงบขึ้น 4. ดื่มนมอุ่นผสมน้ำผึ้งก่อนนอนนมมีกรดอะมิโนที่ชื่อทริปโตแฟนซึ่งช่วยให้สมองสร้างเซโรโทนินส่วนน้ำผึ้งมีน้ำตาลธรรมชาติเล็กน้อยที่ช่วยให้สมองดูดซึมทริปโตแฟนได้ดีขึ้นลุงบอกว่าผมไม่เคยคิดเลยว่านมอุ่นกับน้ำผึ้ง1 ช้อนจะช่วยได้จริงพอดื่มก่อนนอนราวครึ่งชั่วโมงรู้สึกเหมือนร่างกายค่อยๆเย็นลงแล้วหลับไปโดยไม่รู้ตัว 5. ปิดจอทุกชนิดก่อนนอน30 นาทีแสงสีฟ้าจากจอมือถือทีวีหรือแท็บเล็ตจะไปยับยั้งการหลั่งเมลาโทนินโดยตรงทำให้สมองเข้าใจผิดว่าตอนนี้ยังกลางวันอยู่ลุงมนตรีเล่าว่าเมื่อก่อนผมชอบดูข่าวก่อนนอนยิ่งดูยิ่งเครียดครับพอเปลี่ยนมาปิดทีวีแล้วฟังเพลงเบาๆแทนมันเหมือนใจสงบลงตั้งแต่ยังไม่ทันหลับเลยครับ 6. ยืดมัดกล้ามเนื้อเบาๆก่อนขึ้นเตียงการยืดตัวเล็กน้อยช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นลดความตึงของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะบริเวณคอบ่าชัยซึ่งเป็นจุดที่คนสูงวัยมักเกร็งโดยไม่รู้ตัวลองหมุนข้อมือข้อเท้าหรือก้มเงยเบาๆสัก3 นาทีก่อนนอนลุงมนตรีทำทุกคืนเขาบอกว่ามันไม่ใช่การออกกำลังแต่มันคือการบอกกล้ามเนื้อว่าหมดหน้าที่แล้วนะพักได้แล้ว 7. กลิ่นหอมบำบัดจากธรรมชาติกลิ่นลาเวนเดอร์ดอกส้มหรือมะลิมีผลต่อสมองโดยตรงในส่วนที่ควบคุมอารมณ์และความสงบนักวิจัยจาก University of Maryland พบว่าผู้สูงอายุที่ใช้กลิ่นลาเวนเดอร์ก่อนนอนมีคุณภาพการหลับดีขึ้นถึง 36%ลุงมนตรีใช้วิธีง่ายๆคือหยดน้ำมันหอมระเหยลงบนสำลีเล็กน้อยวางไว้ใกล้หมอนมันช่วยให้รู้สึกเหมือนอยู่ในสวนดอกไม้ตอนกลางคืนครับหอมอ่อนๆไม่แรงแต่สบายใจมาก 8. ฟังเสียงธรรมชาติแทนเสียงในหัวเสียงธรรมชาติเช่นเสียงฝนตกเสียงคลื่นหรือเสียงจิ้งหรีดในสวนมีจังหวะคงที่และนุ่มนวลช่วยให้สมองผ่อนคลายและลดคลื่นสมองเบต้าที่เกี่ยวข้องกับความคิดฟุ้งซ่านลุงมนตรีเปิดเสียงคลื่นทะเลจาก YouTube ไว้ทุกคืนเสียงนั้นเหมือนลมหายใจของโลกที่กล่อมให้ใจของเขาค่อยๆสงบบางคืนแค่ได้ยินเสียงคลื่นก็รู้เลยว่าร่างกายพร้อมหลับแล้วครับ 9. ปรับห้องนอนให้เหมาะกับการพักจริงๆอุณหภูมิที่เหมาะสำหรับการนอนคือประมาณ 25-26 องศาเซลเซียสห้องควรมืดพอดีและเงียบลุงมนตรีเปลี่ยนผ้าม่านให้หนาขึ้นปิดไฟแรงๆและเปิดไฟหรี่สีเหลืองแทนเขาบอกว่าไฟเหลืองอุ่นๆทำให้เหมือนอยู่ในตอนเย็นของฤดูฝนมันชวนให้ง่วงโดยไม่รู้ตัวเลยครับ 10. เขียนบันทึกก่อนนอนลุงจะหยิบสมุดเล่มเล็กขึ้นมาเขียน3 สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นอาจเป็นเรื่องเล็กแค่ได้ยินเสียงนกตอนเช้าหรือเจ้าขาวมักกระดิกหางใส่งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสพบว่าคนที่เขียนบันทึกขอบคุณก่อนนอนจะหลับได้เร็วขึ้นเฉลี่ย15 นาทีและมีคุณภาพการนอนดีขึ้นถึง 25% ลุงบอกว่ามันเหมือนเราปิดวันด้วยรอยยิ้มครับเมื่อผมถามลุงว่าลุงคิดว่าข้อไหนสำคัญที่สุดลุงตอบช้าๆแต่ชัดเจนมากครับว่าทุกข้อสำคัญหมดครับแต่ถ้าต้องเลือกผมว่าข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดเพราะพอเราเห็นว่าชีวิตเรายังมีเรื่องดีๆอยู่ทุกวันใจมันจะสงบเองแล้วหลับง่ายขึ้นแบบไม่ต้องพยายามเลยครับผมฟังแล้วนิ่งไปพักใหญ่เพราะนั่นคือคำตอบที่เรียบง่ายแต่งดงามที่สุดของการนอนหลับสำหรับคนสูงวัยไม่ใช่หมอนใบไหนจะดีไม่ใช่เตียงราคาเท่าไหร่จะช่วยได้แต่คือใจที่รู้ว่าตัวเองยังมีความสุขในแต่ละวันต่างหาก
ที่พาให้หลับสนิทการนอนที่ดีสำหรับวัยเกษียณจึงไม่ใช่เรื่องของเทคนิคเพียงอย่างเดียวครับแต่มันคือศิลปะแห่งการอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนและเมื่อร่างกายกับใจเริ่มคุยกันรู้เรื่องการหลับสนิทก็จะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องฝืนเลยครับหลังจากผ่านไป2 เดือนผมได้กลับไปเยี่ยมลุงมนตรีอีกครั้งคราวนี้ลุงดูสดชื่นขึ้นมากครับสีหน้าดียิ้มง่ายขึ้นและที่สำคัญลุงบอกว่าหลับดีเกือบทุกคืนแล้วครับอาจารย์แต่พอคุยกันต่อผมก็สังเกตเห็นว่าลุงมีอาการบางอย่างหายใจแรงเป็นจังหวะเหมือนคนเพิ่งออกแรงทั้งที่แค่นั่งอยู่เฉยๆผมเลยถามว่าลุงเคยรู้สึกเหมือนหายใจสะดุดตอนหลับไหมครับลุงพยักหน้าใช่ครับบางคืนภรรยาบอกว่าผมหยุดหายใจไปพักหนึ่งแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาเองรู้สึกเหมือนขาดอากาศเลยนั่นแหละครับอาการคลาสสิกของภาวะหยุดหายใจขณะหลับหรือ sleep apnea ซึ่งเป็นโรคที่พบได้บ่อยในคนสูงวัยแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคนี้เกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณคอหย่อนตัวขณะหลับทำให้ทางเดินหายใจตีบหรือปิดชั่วขณะสมองจึงส่งสัญญาณให้เราตื่นขึ้นมาหายใจผลคือหลับไม่ต่อเนื่องตลอดคืนแม้เราจะนอน8 ชั่วโมงเต็มแต่คุณภาพการหลับกลับต่ำมากสมองไม่เข้าสู่ช่วงหลับลึกและร่างกายไม่ได้ฟื้นฟูจริงๆคนที่มีภาวะนี้มักมีอาการตื่นมาแล้วไม่สดชื่นปวดหัวตอนเช้าง่วงทั้งวันหรือหงุดหงิดง่ายบางรายถึงขั้นมีความดันโลหิตสูงและหัวใจเต้นผิดจังหวะร่วมด้วยงานวิจัยของ Harvard Health Publishing 2024 ระบุว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับโดยไม่รักษามีโอกาสเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมากขึ้นถึง2 เท่าและมีความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมในอนาคตมากขึ้นถึง3 เท่าผมเลยแนะนำลุงให้ไปตรวจกับแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การนอนหรือ Sleep Medicine Specialist หมอให้ทำการตรวจ Sleep Test ที่บ้านแบบพกพาซึ่งตรวจจับคลื่นสมองการหายใจและระดับออกซิเจนระหว่างหลับผลออกมาว่าลุงมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับระดับปานกลางโชคดีครับที่รู้ทันหมอบอกภาวะนี้รักษาได้ถ้าเรารู้และปรับพฤติกรรมให้เหมาะลุงเริ่มทำหลังจากนั้นคือลดน้ำหนักเล็กน้อยแค่ 3-4 กิโลกรัมก็ช่วยได้มากงดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนตะแคงซ้ายแทนนอนหงายเพื่อเปิดทางเดินหายใจและใช้เครื่องช่วยหายใจขณะนอนหลับหรือ CPAP Machine ที่หมอให้ทดลองใช้หลังจากผ่านไปเพียงวันเดียวลุงมนตรีบอกว่าผมไม่สะดุ้งตอนกลางคืนแล้วครับรู้สึกเหมือนร่างกายหลับลึกขึ้นจริงๆตอนเช้าตื่นมาหัวโล่งสดชื่นเหมือนตอนหนุ่มๆเลยครับภาวะหยุดหายใจขณะหลับเป็นแค่หนึ่งในหลายโรคที่ทำให้ผู้สูงวัยนอนยากยังมีอีกหลายภาวะที่มักแฝงตัวมาเงียบๆเช่นเบาหวานและการปวดขาในตอนกลางคืนผู้ที่เป็นเบาหวานมักมีอาการชาปลายมือปลายเท้าหรือปวดแปลบตอนกลางคืนซึ่งทำให้หลับไม่ต่อเนื่องบางคนยังต้องลุกขึ้นปัสสาวะบ่อยจากภาวะไตทำงานช้าซึ่งขัดจังหวะการหลับทุกชั่วโมงทางแก้คือควบคุมน้ำตาลให้ดีงดดื่มน้ำก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงและยืดกล้ามเนื้อขาเบาๆก่อนขึ้นเตียงภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวลหลังเกษียณหลายคนสูญเสียบทบาทในชีวิตหรือรู้สึกโดดเดี่ยวโดยไม่รู้ตัวซึ่งภาวะนี้ส่งผลต่อการหลับด้วยตรงฮอร์โมนเซโรโทนินที่ช่วยให้อารมณ์ดีและหลับง่ายจะลดลงเมื่อเรามีภาวะเศร้าสะสมลุงมนตรีเองเคยอยู่ในช่วงนั้นครับเขาเล่าว่ามีช่วงหนึ่งผมรู้สึกไม่มีคุณค่าไม่รู้จะตื่นมาทำอะไรจนวันหนึ่งลูกสาวมาชวนปลูกต้นไม้แล้วบอกว่าพ่อปลูกไว้เถอะค่ะเดี๋ยวหนูมารดน้ำให้นั่นเป็นครั้งแรกที่ลุงยิ้มทั้งวันแล้วคืนนั้นเขาหลับสนิทโดยไม่รู้ตัวมันทำให้ผมเชื่อว่าบางครั้งสิ่งที่ช่วยให้คนสูงวัยนอนหลับได้ดีไม่ใช่ยาไม่ใช่หมอนหรือกลิ่นลาเวนเดอร์แต่คือความรู้สึกว่าชีวิตยังมีความหมายในแต่ละวันต่างหากที่พาให้หลับสนิทยาบางชนิดที่รบกวนการนอนยารักษาโรคหัวใจยาขับปัสสาวะหรือยาสเตียรอยด์บางประเภทมีผลข้างเคียงทำให้นอนไม่หลับผู้สูงวัยหลายคนทานยา 4-5 ชนิดต่อวันจนบางครั้งไม่รู้ว่ายาตัวไหนคือสาเหตุคำแนะนำคืออย่าปรับยาเองแต่ควรปรึกษาแพทย์เพราะบางครั้งหมอสามารถปรับเวลาในการทานให้เหมาะเช่นเปลี่ยนจากก่อนนอนเป็นหลังอาหารเย็นเพื่อให้ยาไม่รบกวนการนอนหมอสมชายวงศ์สุขดีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุเคยพูดประโยคหนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจครับการนอนดีไม่ใช่แค่การหลับให้ได้แต่คือการทำให้ร่างกายไว้ใจว่าทุกคืนคือเวลาที่มันจะได้ซ่อมแซมตัวเองนั่นคือเหตุผลที่เราต้องมองการนอนอย่างเข้าใจทั้งระบบไม่ใช่แค่หาวิธีทำให้ง่วงแต่ต้องเข้าใจว่าร่างกายกำลังบอกอะไรกับเราถ้าวันหนึ่งคุณหลับยากทั้งที่ทำทุกอย่างถูกต้องแล้วอย่าด่วนโทษตัวเองว่าใจยังไม่สงบแต่ลองฟังร่างกายดูครับว่ามันกำลังขอให้เราดูแลส่วนไหนเป็นพิเศษ
อาจจะเป็นหัวใจที่ทำงานหนัก ปอดที่อ่อนแรง หรือระบบไหลเวียนที่ช้าลง การไปพบแพทย์เพื่อตรวจให้รู้สาเหตุ ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่มันคือการให้รางวัลแก่ร่างกายที่พาเรามาได้ถึงวันนี้ หลังจากลุงมนตรีรักษาภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้ดีขึ้น ผมไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง ลุงกำลังนั่งจิบชาอุ่นอยู่ในสวนหลังบ้าน มีเสียงนกร้องเบาๆ ผมถามว่า ตอนนี้ลุงรู้สึกยังไงกับการนอนครับ ลุงยิ้มแล้วตอบว่า เมื่อก่อนผมกลัวเวลานอน กลัวว่าจะนอนไม่หลับ กลัวจะตื่นมากลางดึก แต่ตอนนี้พอถึงเวลาค่ำผมแค่คิดว่า ขอบคุณอีกวันหนึ่งที่ผ่านไป แล้วหัวก็เอนลงหมอนอย่างเบาใจครับ ผมฟังแล้วก็ยิ้มตาม เพราะมันคือสัญญาณว่าลุงไม่ได้แค่หลับสนิท แต่พักใจได้จริงๆแล้วครับ และนี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้กับทุกคนในวัยเกษียณ ถ้าคุณกำลังนอนไม่หลับ อย่าเพิ่งรีบหายา แต่อย่าชะล่าใจว่าเป็นเรื่องธรรมชาติด้วย เพราะบางครั้งการดูแลสุขภาพในวันนี้อาจช่วยป้องกันโรคใหญ่ในวันข้างหน้าได้มากกว่าที่คิดครับ การนอนหลับสนิทคือการให้โอกาสแก่ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายและหัวใจได้กลับมาซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอ และบอกเราว่ายังมีพรุ่งนี้ให้เริ่มใหม่เสมอ หลังจากผ่านไปหลายเดือน ผมกลับไปเยี่ยมลุงมนตรีอีกครั้งหนึ่งในบ่ายวันหนึ่ง บ้านไม้หลังเดิมยังอบอุ่นเหมือนเคย แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือพลังชีวิตที่เปล่งออกมาจากแววตาของลุง อาจารย์ครับ ตอนนี้ผมหลับดีมากเลยครับ เสียงของลุงฟังดูสดใส เหมือนคนที่เพิ่งค้นพบความสุขใหม่ที่ไม่ต้องซื้อจากที่ไหน ผมยิ้มแล้วถามว่า ดีใจด้วยครับ แล้วลุงทำยังไงถึงกลับมาหลับได้สนิทขนาดนี้ครับ ลุงหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า ผมไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยครับ แค่เริ่มมองชีวิตต่างออกไป ผมฟังแล้วก็เริ่มอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงที่ผมหายไป ลุงเล่าให้ฟังว่า หลังจากรักษาเรื่องสุขภาพร่างกายจนดีขึ้น เขาเริ่มหันกลับมามองความสุขเล็กๆรอบตัวมากขึ้นกว่าเดิม ทุกเช้าเขาจะตื่นมาดูแสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง ฟังเสียงนก แล้วรดน้ำต้นไม้ในสวนหลังบ้าน บางวันเขาเอาเก้าอี้ไม้มานั่งใต้ต้นมะม่วง จิบชาอุ่นๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ชีวิตไม่ต้องรีบไปไหนแล้ว แค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วครับ ผมสังเกตว่าในสวนของลุงมีเพิ่มขึ้นอีกหลายต้น ทั้งดอกดาวเรือง กุหลาบ และผักสวนครัวเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ผมตั้งชื่อให้ทุกต้นเลยครับอาจารย์ ลุงพูดพร้อมหัวเราะ ต้นนี้ชื่อพักดี เพราะผมปลูกมันตอนเริ่มหลับสนิทได้ ส่วนต้นนั้นชื่อยิ้มก่อนนอน เพราะมันออกดอกทุกคืนวันพระครับ ฟังแล้วผมก็หัวเราะตาม นึกในใจว่านี่แหละคือการบำบัดด้วยชีวิตจริง หลายคนอาจคิดว่าการนอนหลับเป็นเพียงเรื่องร่างกาย แต่สำหรับลุงมนตรีมันกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งกว่านั้น เขาบอกว่าผมเพิ่งเข้าใจว่าการนอนดีมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราตื่นนั่นแหละครับ เพราะถ้าเราทั้งวันเต็มไปด้วยความเครียด ความรีบหรือความเศร้า ต่อให้ถึงเวลาค่ำร่างกายก็ไม่รู้จะพักยังไง ลุงเริ่มปรับกิจวัตรประจำวันใหม่ทั้งหมด ตอนเช้าเขาออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้าน 20 นาที สูดอากาศเต็มปอด ตอนกลางวันทั้งง่วงก็งิบสั้นๆไม่เกินครึ่งชั่วโมง ตอนเย็นๆเขาจะเดินรดน้ำต้นไม้ ฟังเพลงเบาๆ พอหัวค่ำเขาจะเขียนบันทึก3 สิ่งดีของวันนั้น และก่อนนอนเขาจะพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้พอแล้วขอบคุณที่ยังมีลมหายใจครับ ผมฟังแล้วก็อบอุ่นในใจยังบอกไม่ถูก มันคือชีวิตที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความหมาย มีอยู่คืนหนึ่งที่ลุงเล่าให้ผมฟังแล้วผมจำไม่ลืมเลยครับ คืนหนึ่งผมตื่นมากลางดึก ฟังเสียงฝนตกเบาๆแล้วมองไปรอบๆห้อง มันเงียบมาก แต่ผมกลับรู้สึกอุ่นใจไม่เหงาเลย ผมนั่งมองแสงไฟจากข้างนอกลอดเข้ามาแล้วคิดว่า ผมโชคดีแค่ไหนที่ยังได้อยู่ตรงนี้ ยังได้หายใจ ยังได้ฟังเสียงฝนตก ผมรู้สึกว่าผมหลับได้โดยไม่ต้องพยายามเลย เพราะผมไม่ได้กลัวความเงียบอีกต่อไปคำพูดนั้นทำให้ผมรู้เลยว่า ใจของลุงมนตรีได้หลับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่หลับทางกาย แต่คือการพักจากทุกความกังวลที่เคยเกาะแน่นอยู่ในใจ งานวิจัยของ WHO Healthy Aging Report 2023 เคยกล่าวไว้ว่า ผู้สูงวัยที่มีคุณภาพชีวิตทางอารมณ์ที่ดี จะมีคุณภาพการนอนดีกว่าคนทั่วไปถึง 2 เท่า เพราะร่างกายกับใจของเรานั้นเชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้น ถ้าใจสงบร่างกายจะตามทัน
ถ้าใจยิ้มได้ก่อนนอน สมองก็จะปล่อยสารแห่งความสุข และการนอนก็จะกลายเป็นการพักผ่อนที่แท้จริง ทุกวันนี้ลุงมนตรีกลายเป็นครูสอนการนอนให้เพื่อนๆในชมรมผู้สูงวัยในชุมชน เขาจัดกิจกรรมเล็กๆทุกสัปดาห์ ชื่อว่าชวนกันพักก่อนนอน ในกิจกรรมนั้นทุกคนจะนั่งล้อมวงบนเบาะฟังเพลงเบาๆแล้วแชร์เรื่องราวเล็กๆที่ทำให้ยิ้มได้ในแต่ละวันลุงบอกว่าผมไม่ได้สอนให้ใครนอนหลับนะครับแค่ชวนให้เขาหายใจเบาขึ้นและทุกครั้งหลังจบกิจกรรมเพื่อนๆหลายคนกลับไปบอกว่าคืนนั้นหลับสบายที่สุดในรอบหลายเดือนผมฟังแล้วรู้สึกเหมือนหัวใจอุ่นขึ้นทันทีเพราะสิ่งที่ลุงทำไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองแต่คือการส่งต่อพลังแห่งความสงบให้คนอื่นด้วยหลายคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้อาจยังมีคืนที่นอนไม่หลับพลิกตัวไปมาเหมือนมีเรื่องในใจที่ยังค้างอยู่ผมอยากจะบอกแบบเดียวกับที่ผมบอกลุงมนตรีในวันนั้นว่าอย่าพยายามหลับแค่ยอมให้ตัวเองได้พักหลับสนิทไม่ใช่รางวัลของคนที่ทำถูกทุกข้อแต่เป็นของขวัญของคนที่ยอมวางทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้ข้างหมอนแล้วเลือกจะพักจริงๆและถ้าคืนนี้คุณทำได้สักนิดแค่หายใจเข้าอย่างรู้สึกตัวแล้วพูดเบาๆว่าวันนี้พอแล้วผมรับรองเลยครับว่าร่างกายจะรู้เองว่าถึงเวลาพักแล้วจริงๆชีวิตหลังวัยเกษียณไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อนแค่ได้นอนหลับดีมีแรงตื่นมาดูพระอาทิตย์ในตอนเช้าได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่รักแล้วรู้ว่าตัวเองยังมีคุณค่าในทุกวันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับลุงมนตรีพูดปิดท้ายกับผมในวันที่เราล่ำลากันว่าผมไม่ได้แค่หลับสนิทหรอกครับอาจารย์แต่ผมหลับอย่างมีความสุขแล้วจริงๆผมมองหน้าเขาแล้วยิ้มเพราะในรอยยิ้มนั้นมีทั้งความสงบความเข้าใจและความอ่อนโยนต่อชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดไหนๆและทั้งหมดนี้คือเรื่องของคนธรรมดาคนหนึ่งที่สอนผมว่าการนอนหลับไม่ใช่แค่พักกายแต่คือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองในทุกวันครับพอผมมองย้อนกลับไปในทุกบทเรียนจากลุงมนตรีผมก็พบว่าการนอนหลับสำหรับคนสูงวัยนั้นไม่ใช่เรื่องของหมอนผ้าห่มหรือยานอนหลับเลยครับแต่มันคือบทเรียนของชีวิตที่ลึกกว่านั้นคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและไว้วางใจในตนเองอีกครั้งเราทุกคนต่างเติบโตมาพร้อมความรับผิดชอบมากมายต้องทำงานต้องดูแลคนอื่นต้องแก้ปัญหาต้องเข้มแข็งตลอดเวลาจนเมื่อถึงวัยหนึ่งร่างกายเริ่มอ่อนลงแต่ใจเรากลับยังวิ่งไม่หยุดยังพยายามควบคุมทุกอย่างแม้กระทั่งเวลาหลับแต่การนอนดีจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของการพยายามครับมันคือการยอมให้ตัวเองได้พักจากเสียงรบกวนในหัวพักจากความคาดหวังที่เรามีต่อชีวิตพักจากความกลัวที่เราไม่กล้าเผชิญและเมื่อใจยอมพักร่างกายก็จะหลับเองโดยไม่ต้องฝืนเลยครับผมยังจำภาพของลุงมนตรีในวันสุดท้ายที่ไปเยี่ยมได้ดีลุงกำลังนั่งจิบชาใต้ต้นมะม่วงใบไม้ไหวเบาๆตามแรงลมเสียงนกเจี๊ยวจ้าวอยู่ไกลๆลุงหันมาหาผมแล้วพูดว่าอาจารย์ครับผมเพิ่งเข้าใจว่าการนอนหลับที่ดีมันคือการให้อภัยตัวเองในทุกวันครับผมนั่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วหัวใจรู้สึกอบอุ่นจนพูดไม่ออกเพราะแค่ประโยคเดียวมันอธิบายทุกสิ่งที่ผมอยากบอกกับคนสูงวัยได้หมดเลยครับบางคนกลัวว่าการนอนไม่หลับเป็นสัญญาณของความแก่แต่จริงๆแล้วมันคือเสียงสะท้อนของร่างกายที่กำลังขอความเข้าใจมันไม่ได้ต้องการยาเสมอไปแต่ต้องการความอ่อนโยนจากใจของเราเองผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ครับทุกครั้งที่คุณนอนไม่หลับอย่างหงุดหงิดกับมันแต่ให้พูดกับตัวเองว่าขอบคุณนะที่ร่างกายยังพยายามจะพักแม้มันยังไม่พร้อมแล้วค่อยๆหายใจเข้าช้าๆออกเบาๆคุณจะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่ได้ต่อต้านเราเลยมันแค่ต้องการเวลาให้ใจเราสงบลงเท่านั้นเองจากเรื่องของลุงมนตรีเราได้เห็นแล้วว่าการนอนที่ดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตที่ไม่เร่งไม่ฝืนไม่เปรียบเทียบยิ่งเราใจดีต่อชีวิตเท่าไหร่ร่างกายก็จะตอบแทนเราด้วยการหลับที่ลึกและเบาสบายมากขึ้นลองคิดดูนะครับเราผ่านอะไรมาเยอะในชีวิตนี้ทั้งความสุขความทุกข์ความสูญเสียและความสำเร็จถึงเวลาที่เราจะให้รางวัลกับตัวเองบ้าง
รางวัลนั้นไม่ใช่ทอง ไม่ใช่เงิน แต่เป็นคืนที่หลับสนิทอย่างสงบ ซึ่งเป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดของวัยเกษียณ คืนนี้ก่อนนอน ผมอยากให้คุณลองทำเหมือนลุงมนตรีครับ หรี่ไฟลง หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้พอแล้ว ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้ครับ แล้วค่อยๆวางทุกเรื่องไว้ข้างหมอน ปล่อยให้ใจได้พักจริงๆ ถ้าทำได้แบบนั้น ผมเชื่อว่า คุณจะได้ยินเสียงของความสงบที่ดังชัดเจนกว่าคืนไหนๆในชีวิตครับ และนี่คือเรื่องราวของหลับสนิท หลับสบาย ชีวิตสดใส อีกหนึ่งตอนจากรายการครบเครื่องเรื่องวัยเกษียณ รายการที่อยากเห็นทุกคืนของคุณ เต็มไปด้วยความสบายใจ ความสงบ และรอยยิ้มก่อนหลับครับ เพราะการนอนดีคือการใช้ชีวิตที่อ่อนโยนกับตัวเองที่สุดครับ